สวัสดีค่ะพบกับมาดามทีนะคะมาดามทีกับพี่ติ้งนี่ยังอยู่ที่เดิมเลยค่ะยังอยู่ที่สวนพี่อีทประทีปคำกลางค่ะผู้ชายที่มีความลึกลับซับซ้อนมีความน่าสนใจมากมายค่ะเรื่องราวของพี่อีทยังมีอีกเยอะแล้วก็ยังมีต้นไม้ที่พี่อีทสามารถผสมพันธุ์ได้ข้ามมากมายหลากหลายวาไรตี้ค่ะเพราะงั้นเรายังจะต้องอยู่กับพี่อีทต่อค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่อีทต่อนะคะกับต้นไม้สวยๆที่พี่อีทผสมไว้นะคะจอดก่อน อันนี้คือปุ๋ยพี่อีทอันนี้ลูกผสมใช่อันนี้คือลูกผสมที่ทำอีกสปีชีส์หนึ่งที่ไม่ใช่แอนโทเรียนนะอันนี้ก็จะเป็นอะโกนิมานี่เป็นไม้ด่างของอะโกนิมานี่คืออันนี้อะโกใช่ลิงกระทิงอันนี้ลิงกระทิงคือลิงกระทิงที่เอามาให้ดูที่มาเห็นเนี่ยนะมันเป็นที่ปรับโครงสร้างชื่อโบราณมากเลยลิงกระทิงมันมาแบบนี้แหละแต่มันคืออะโกนิมาอะโกนิมาแต่เป็นอะโกนิมาพื้นทางเอเชียเรานี่หรอทางใต้บ้านเราใช่แต่เราพัฒนามาให้เป็นฟอร์มสั้นเลี้ยงในกระถางสวยแล้วแต่นี่อยู่ในขั้นตอนคือเดิมเชฟของลิงกระทิงมันจะแบบว่าชงชาก้านยาวเพราะงั้นมันมีเชฟที่แบบว่าไม่สวยในฟอร์มเดิมใช่มันเป็นงานเป็นจัดสวนแต่ว่ามันใส่กระถางแล้วจะไม่ค่อยสวยอันนี้เราปรับโครงสร้างให้ใส่กระถางสวยแล้วคือเป็นก้านสั้นคือดูดิพี่อีทมันเป็นอะโลคาเซียที่แบบว่าไอ้ตัวเนี้ยใช่ขาฟลามิงโก้ปะจริงๆใช่ก้านชมพูเนี่ยเราเอาของฟลามิงโก้มาใส่ที่พูดไปข้างต้นก็คือเราอยากจะเอาต้นไม้4ชนิดเนี่ยมาใส่เข้าไปกับต้นเดียวถูกไหมที่บอกเวลาผสมไม้ในคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้อย่างเงี้ยหน้าใบมันเป็นคาริดอล่าทรงต้นเป็นฟลามิงโกแต่ว่าก็ขามันก็แรงแข็งแรงกว่าฟลามิงโกนะใช่เพราะมันได้ความเป็นไม้ใหญ่ของคาริดอล่าครับเพราะว่าถ้าเป็นฟลามิงโกเนี่ยก้านมันจะผอมๆเล็กๆแล้วมันก็จะทำให้แบบว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการขนส่งมันจะไม่เหมาะเวลาสำหรับเราเป็นคนที่ทำขายไม้ใหญ่เนี่ยส่วนมากจะทิ้งใบไม้เล็กเนี่ยใบมันก็จะอ่อนเราเอา2สิ่งมารวมกันเป็นหนึ่งแต่จริงๆคอนเซ็ปต์จริงๆแล้วต้องการที่อีกอันหนึ่งก็คือต้องการให้เป็นหลังดำด้วยแต่ยังไม่สุดแต่จริงๆแล้วมันพัฒนาได้อีกสายหนึ่งแล้วคือผมพัฒนาสายพ่อกับสายแม่คนละสายนะแล้วค่อยกลับมาหารวมกันอันนี้คือพัฒนาสายพ่อถ้าเป็นอีทนี่ต้องสุดเดี๋ยวนี่คือพัฒนามาได้อีกอันนึงใช่อันนี้คือพัฒนาสายแม่สายแม่เนี่ยคือเห็นไหมได้ด่างเหลืองแต่ว่าอันนี้ก้านยังไม่ชมพูถูกไหมแต่หลังดำแต่หลังสวยแล้วก็คือว่าเอาเข้ามาหากันทั้งไซด์วิวท็อปวิวเรามองเห็นความสวยทุกมิติแบบมีไซด์วิวท็อปวิวธรรมดาโอ้โหหน้าตาดีแต่จริงๆแล้วก็ทำได้แล้วนะแต่อันนี้มันว่าแกหน้าตาดีวะพูดเองเอาต้นไม้ดีแล้วกันยิ่งเล่นมากเดี๋ยวคนฟังเขาหมั่นไส้เอาจริงๆแล้วก็ทำได้แล้วนะหลังดำก้านชมพูหน้าด่างแต่ว่าอันเนี้ยเป็นสายเลือดของอินฟราเรดแต่อันเนี้ยเป็นสายเลือดของจงอางแก้วหน้าม้าอันนี้คือทางสายเลือดไม้พื้นถิ่นทางแถบทางใต้เราเลยยันมาเลยเนาะแต่เชฟทรงมันแบบว่าเปลี่ยนไปมากเลยนะพี่อีทใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้นนี้ก็เสน่ห์อีกอันนึงก็คือขอบใบมันเป็นเวฟมีคลื่นเราทำสายอินฟราเรดได้แล้วแต่เหลือสายนี้ที่ยังก้านชมพูยังไม่ได้อันนี้ก็เป็นอีกงานนึงวันหนึ่งไม่คิดอะไรเลยจ้องแต่ผสมพันธุ์ก็เราผสมพันธุ์ต้นไม้อย่างเดียวก็อย่างที่ผมบอกเวลาเรากลับมาชีวิตเรามาเริ่มต้นในการเป็นนักบีดเดอร์นักผสมพันธุ์โดยที่เราไม่มีปรึกษาใครเราต้องคิดเองก็เหมือนคนบ้าที่จะคุยกับต้นไม้ว่ากูอยากได้อะไรมึงแล้วก็ยังมีดาเซียนาอีกที่พี่ผสมใช่แต่ว่าดาเซียนาเนี่ยความรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้มันง่ายแต่มันทำยากนะแต่ในความรู้สึกว่าพอผสมได้สัก2 ครั้งมันก็ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ดาเซียนาก็คือพวกวาสนานะบ้านเราก็จะเรียกวาสนาค่ะอันนี้ทิ้งไม่หน่อยนึงคือไม้ทั้งหมดที่พัฒนาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อให้เลี้ยงในเมืองไทยได้เพื่อให้ความเป็นคนไทยเพื่อให้ความเป็นไทยเพื่อเป็นอาชีพของคนไทยนะอาชีพของฉันนี่แหละเดี๋ยวฉันจะมาเก็บไปทำขายก็เนี่ยแหละหลอกขายเพื่อนมั่งอะไรมั่งก็ได้ตังค์กันตรงนี้แหละได้มั่งไม่ได้มั่งอันนี้เป็นกลุ่มวาสนาที่เคยพัฒนามาจากด่างเวลาเพาะแล้วก็ไม่ด่างมันเขียวหมด
สุดท้ายแล้วไม้ที่พัฒนาได้ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราทำแล้วมันจะสำเร็จ ไม่ ทุ มี กอัน ไม่ได้บางทีทุกอย่างเนี่ยถ้าดูในโปรไฟล์หรือผมเคยถ่ายรูปไว้เมื่อก่อนดาเซน่ามีประมาณ200-300 ต้นนะที่จะพัฒนามาให้ดึงเดียวนะแต่เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปพัฒนาสปีชีส์อื่นอันนี้คือเป็นดาเซน่าที่อยากได้คือลองพัฒนาด่าง ทรงมัน แล้ว น่ารักมากอ่ะ แต่ว่า มันแน่น เวลามาเพาะจริง ๆ มันไม่ด่างสุดท้ายเราพัฒนาได้แต่สายดอกสายดอทเนี่ยภาษาต้นไม้เขาเรียกเอกลักษณ์เฉพาะต้นลายจุดลายจุดเราเอาไม้ใต้บ้านเราตัวละใบ แต่ละต้นน่ะจุดมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมไม่เหมือนครับพอเป็นไม้เม็ดแล้วมันจะกลายแต่จริงๆแล้วเราต้องการที่คอนเซปต์ที่ไดมิเตอร์พอดีใส่กระถางสวยเพื่อไปจัดสวนในอนาคตอย่างไม้ที่เขาผสมมาไม่กินที่มาก ใช่อย่างเงี้ยคอนเซปต์เนี่ยเราก็อยากได้คอนเซปต์ที่ อัน ใบ นี้ ให คือ ญ่ ลูกผสมอีกตัวหนึ่งของพี่อีทนะคะ ต้นนี้เลยที่ผสมแล้วก็เก็บไว้เพื่อจะขยายพันธุ์ให้มีจำนวนแล้วก็แจกจ่ายขายในระดับคนที่เล่นต้นไม้นะคะฟังดีๆ ขายเขาไม่ได้แจกฟรีเพราะว่าตอนลงทุนแม่พันธุ์ก็บานเลยครับเนี่ยครับเนี่ยนะมันได้ทั้งข้อทีได้ทั้งชั้นใบไซส์วิวก็ดูไม่ดูเห็นต้นเนี่ยแล้วก็ไดมิเตอร์เขาพอดี แล้วก็เป็นชั้นใบเวียนแล้วก็ดอทเนี่ยเสน่ห์ของต้นนี้คือดอทจุดเนี่ยตอนแก่เนี่ยปกติถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะมันจะเขียวปีเลยแต่นี่ยังมีอยู่ซึ่งไซส์หรือไซส์ที่เขาทำขายกันในอนาคตมันก็อยู่ประมาณนี้ใช่ใส่กระถางไซส์11 นิ้วกำลังสวยดอทหรือจุดเนี่ยก็ยังขาวอยู่ยังสูงอยู่อันนี้เป็นหนึ่งที่เป็นผลงานคือพี่อีทไม่ได้ทำแค่เฉพาะอันเทเรียมหรือว่าอะโกนิมานะคะจริงๆแล้วพี่อีทเนี่ยคือดังมากอะโกนิมาใช่พี่อีทเนี่ยคือจะเป็นพัฒนาโกนิมาได้แบบว่านั้นเดี๋ยววันหลังถ้าหากว่านั้นเดี๋ยวยังมีเรื่องคุยกับพี่อีทอีกเยอะถ้าพี่อีทยังมีชีวิตอยู่นะเราก็ยังไม่ตายกูยังไม่ตายเรายังอยู่ต่อไปเพื่อนกันเนาะเอาเราจริงๆเรื่องพวกนี้เราก็อยากจะให้เป็นวิทยาทานของคนรุ่นหลังว่าการที่เราจะสร้างอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ทำสำเร็จได้แค่วันเดียวใช่เวลาเป็นความเพียรเป็นความรักความชอบสิ่งเหล่านี้อยากจะให้เก็บไว้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็คิดแล้วก็ค่อยๆทำกันไม่ทำเพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้ความอดทนใช้ความมุ่งมั่นมากๆนะไม้ที่อยากจะพัฒนาจริงๆแล้วมันมีอีกหลายตัวนะจะเป็นแอนโทเรียมกลุ่มสเปกตาไบลิสเนี่ยสเปกตาไบเนี่ยนะที่จะทำให้มันเป็นด่างหรือจะเป็นเกี่ยวกับเชฟที่กระชับลงแกก็มีของเล่นมาหลอกฉันได้ตลอดเลยนะก็คนผสมต้นไม้อะเวลาเราเห็นอะไรอะมันยังไม่ถูกต้องในการใช้งานเราก็อยากจะพัฒนาแก้ไขแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอยากมีของเล่นใหม่อยู่ตลอดเวลาพี่ก็เลยไม่งั้นจะทำให้มีความสุขว่ามันจะไม่เล่นซ้ำๆอ่ะเราเล่นต้นไม้มันสุดแล้วเหรอตลาดเลิกเล่นแล้วเหรอต้นไม้พรุ่งนี้จะขายต้นไม้ได้ไหมพรุ่งนี้เราจะเล่นต้นไม้ต่อไหมคือถ้าในมุมของคอลเลกเตอร์นะพี่อีทติ้งว่านะคอลเลกเตอร์ก็ต้องอยากได้ของใหม่อยู่ตลอดเวลาอันนั้นอันหนึ่งแต่จริงๆแล้วการที่เราจะเป็นนักพัฒนาหรือการซื้อต้นไม้มาเสียสตังค์มาเนี่ยเราต้องมีความรู้สึกว่าเราซื้อต้นไม้มาเนี่ยถ้ามันขายไม่ได้เนี่ยเราอยากได้มันมาเพื่ออะไรเราอยากได้มาฉันยังไม่มีฉันอยากครอบครองนี่นิสัยคุณแต่นิสัยฉันเนี่ยคือว่าต้นเนี้ยได้มาเพื่ออยากมาพัฒนาต่อจากที่มันเป็นอยู่นะเพื่ออย่างน้อยที่มันเกิดในเมืองไทยไปแล้วเนี่ยมันเป็นไทยแลนด์นะแค่นั้นเองอันนี้ก็เป็นกลุ่มพัฒนาของกลุ่มเขาเรียกเป็นไม้กลายแบบเนี้ยทรงเล็กเนี่ยเขาจะใช้คำว่า compact กับ dwarf compact แต่นี่น่าจะเป็นไม้กลายน่าจะเป็น dwarf มากกว่าเพราะมันแคระมากอันนี้เป็นหน้าวัวสีที่พัฒนามาจนเป็นแคระนะทำไมแกไม่ได้ใส่ปุ๋ยแกอย่ามาหลอกฉันหลอกนี่คือโตนี่ดูนี่ไซส์โตหน่อยนี่คือไซส์เล็กนี่แล้วนี่พวกเนี้ยก็เป็นการสะสมว่าคนแต่จริงๆแล้วคอลเลกเตอร์เขาเก็บนะพวกไม้แคระจริงๆเขาต้องเก็บให้หมดเพราะว่าอย่างติ้งเนี่ยถ้าสมมติว่ากลุ่มพวกเขาเรียกว่าอะไรวะตัวเนี้ยทับทิมจันทร์ใช่ปะทับทิมจันทร์แต่มันเป็นไม้กลายมันเป็นไม้กลายแล้วมันก็มีกลายแบบหลายหน้าด้วยนะใช่มันคำว่ากลายอ่ะไม้มันกลายมันก็เพี้ยนมันด้อย DNA ไปแล้วไงแต่ว่าคนที่ทำไม้กลายเนี่ยแต่เขายังไม่ได้ทำด่างได้นะแต่นี่คือลูกไม้ผสมผมนะนี่คือผมทำด่างได้นะไม่ได้ใช้ตังค์ซื้อมาไม่ใช่ฝีมือประทีปทั้งนั้นน่ะอันนี้ก็ฝีมือประทีปนะฝีมือประทีปนะด่างแคะด้วยคอมแพคด้วยแล้วก็ออกสีด้วยพิการซ้ำซ้อนมากใช่ซ้ำซ้อนเข้าไปใส่มันเข้าไปเยอะๆเนี่ยนี่ก็เป็นเห็นไหมเวลาด่างเนี่ยมันยังเป็นสีขาวอยู่
คือยังไม่รีเลย์อะแล้วเชฟยังเป็นเชฟที่ประหลาดอ่ะอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เก็บไว้คือสำหรับเราอะเราเป็นคนที่ชอบไม้ทุกอย่างที่มันแบบมันแปลกเรารู้สึกว่ามันแปลกตาหรือว่ามันไม่มีอะไรเงี้ยแต่ทีนี้อย่างบางคนเนี่ยก็จะชอบไม้แนวแบบเชฟหัวใจคือเขาตอนนี้เทรนมาเป็นเชฟหัวใจนะก็จะเทรนอะไรก็แล้วแต่ถ้าคนเล่นต้นไม้แล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นความสุขเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเทรนเลยไอ้ต้นเนี้ยผมได้มา 5-6 ปี ผมก็ยังเลี้ยงดูแลเขาอยู่อย่างนี้ซึ่งมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องขายได้เราถึงจะซื้อมาไม่ใช่ในความรู้สึกของอันเนี้ยถ้ามองใช่เด้ยีดมากมีตังค์ไม่ใช่เรื่องตังค์นะเราคุยกันมันนี่ยังไม่เรื่องของผลประโยชน์เลยคือตอนเราไม่มีตอนเราไม่มีสมัยเราไม่มีเราไปสวนหลวงกันจะซื้อต้นไม้ต้นมึงต้องมาปรึกษากันวนรอบ2 รอบมึงไปซื้อเสร็จมึงไปซื้อเสร็จยีดมึงไปซื้อก่อนแล้วมึงมาแบ่งกับกูมึงก็ไปซื้อก่อนมาแบ่งกับกูจริงไหมใช่ไม้ต้นนึงกว่าจะได้กันคือฝันเป็น 2-3 ปีนะสมัยก่อนใช่ทุกวันนี้ถามว่าเรามีกำลังเราซื้อเลยคือเราอย่างนี้ค่ะเวลาเราซื้อต้นไม้พี่อีไปซื้อมาอันนึงพี่เต้งมาซื้อมาอันนึงแล้วพอถึงเวลาให้เรารู้ว่า2 คนเนี่ยมีเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะมาแลกกันทำกันแล้วก็แลกกันอันนี้มันลำบากครับมันใช้คำว่ารันทดเลยดีกว่าว่าสมัยก่อนคนจะมีต้นไม้กันสักคนหนึ่งโดยที่เขายากหมากแพงเนาะมันไม่ได้ใช้เงินเสกได้ใช่คือคนเราก็ฐานะบันดอนไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมพัฒนาอันนี้ฉันรักมากฉันชอบมากอันนี้เป็นกลุ่มเน็กไทที่ผมพัฒนาอย่างวันนั้นที่พี่จิ้งเคยทำไลฟ์สดเน็กไทในพูนสินการ์เด้นนะคะพวกกลุ่มเน็กไทค่ะอันนี้พี่อีพัฒนามาแล้วใช่อันนี้คือลูกผสมผมเป็นไม้เม็ดนี่ลืมรดน้ำเหรอทำไมใบมันหยิกเงี้ยอันนี้ที่เจตนาที่ให้มันเป็นเพราะว่าเน็กไท100%เต็มเลยส่วนมากใบก็จะตรงตกมาคือเป็นเชฟนี้เลยแล้วแต่ว่าความแปลกของเขาคืออาจจะดอกเป็นเกลียวใบหนาใบเล็กใบแคบใบมันแต่อันเนี้ยคือใบใหญ่นะมีเป็นไม้ใบใหญ่นะใหญ่มากเห็นไหมแต่ว่าเขาจะเป็นทรงกลางๆไม่ยาวเวลาเราไปจัดสวนมันเรียนบิดเป็นเกลียวคือประเด็นหนึ่งเราไม่จำเป็นที่ไปจัดสวนต้องใช้พื้นที่ยาวอาจจะใช้พื้นที่สั้นในการจัดสวนเขาก็ได้นี่คืออนาคตที่ในงานจัดสวนในอนาคตก็ได้นะนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องของเป็นไม้ด่างที่เป็นสเปกเตอร์บายนี่เราก็ต้องการที่ว่าวันหนึ่งเราจะมีสเปกเตอร์บายที่เป็นเกิดในเมืองไทยที่พัฒนาไปแล้วให้มีด่างเล่นอันนี้ก็สะสมไว้ก็เพื่อจะรอแต่จริงๆก็พัฒนาไปควบคู่กับแอนโทเรียมนะไม้ทุกอย่างเราไม่ให้เสียเวลาเราทำไปพร้อมกันหมดแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งจะให้ผมคุยกับใครนี่เป็นรายการแรกนะที่ผมมาให้สัมภาษณ์มาคุยถ้าไม่ใช่เพื่อนรักไม่รู้จะคุยอะไรโหซึ้งน้ำใจมันต้องอย่างนี้แล้วอันนี้มาแก้ไขนะอันนี้คืออะไรไอ้ลูกตรงเนี้ยค่ะพี่อีทมันเป็นลูกหรือว่าเป็นชุดแม่พันธุ์ที่พี่อีทจะเตรียมต่อไปอันนี้แหละคือเราได้เขาเรียกว่ารากฐานปฐมบทแล้วตอนนี้เราวางสอดไว้เป็นแบ็กเวลเวททั้ง3ต้นเนี่ยเป็นไม้ใหญ่หมดเอานี้แบ็กเวลเวทผสมกับกินนัมบ้าอันนี้แบ็กเวลเวทผสมกับฮอปมันดีไอเราได้ทั้งเท็กเจอร์ใบและอันนี้ทั้งได้ใบใหญ่ใบตึงแล้วแต่เรายังสอดสีดำคือแบ็กเวลเวทไว้นะแต่จริงๆที่ไฮไลท์จริงๆคือต้นนี้ต้นเนี้ยก็เป็นกรีนแมมบ้าแต่ผสมกับฮอปมันดีไอซึ่งเราสามารถปรับโครงสร้างใบได้แล้วคือก้านตรงแข็งแรงเห็นไหมคือถ้าเป็นกรีนแมมบ้าตัวเดิมเลยนะคะก้านมันจะยาวแล้วพอเวลาหน้าใบมันใหญ่ปุ๊บก้านมันก็จะอ่อนมันก็จะทำให้ทรงมันจะแบะนิดนึงคือไม่มีความเป็นเชฟภาษาผมเรียกไม่มีความเป็นเชฟทีนี้ไม้3ต้นเนี่ยเราจะปรับมาให้เป็น1ใช่ไหมก็คือหมายความว่าในอนาคตพี่ก็จะเอา3อันเนี่ยมาพัฒนาเป็นเจเนอเรชันต่อไปนับ1พอเรานับ1ได้เนี่ยเรามีลูกไม้อยู่ในคอนเซ็ปต์เชฟต้นดีใบดำเท็กเจอร์ดีแล้วเราได้ลูกไม้อันนั้นน่ะค่อยไปผสมเป็น F2 เดี๋ยวจะไปบอกว่า F2 เนี่ยทำแล้วเพื่ออะไรได้อะไรไอ้ F1 F2 นี่คืออะไรอธิบายให้หน่อย F1 F2 ก็คือเป็นลูกไม้ที่เราผสมมาเป็นเจเนอเรชันที่1คือใช้คำง่ายๆคือรุ่น1เลยรุ่น1รุ่น2แต่ไอ้รุ่น1รุ่น2เนี่ยก่อนที่เรานับรุ่น1รุ่น2ในหลักของประทีปเนี่ยคือเราต้องไปปรับพื้นฐานไม้มาก่อนคือประทีปไม่สนใจกฎของใครประทีปบอกเลยว่าเป็นกฎของตัวเองเท่าที่ตัวเองแบบคิดเองกฎนี่มาจากประสบการณ์แล้วก็การลงมือทำที่พี่อีทได้เรียนรู้จากมันนะคะใช่เพราะว่าผมบอกแล้วผมไม่ได้จบ
พืชศาสตร์มานะไม่จบเกษตรมานะการพูดอะไรกับผมเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องในตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นนะผมไม่รู้ แต่นี่คือวิธีการปฏิบัติของผมละกันที่ผมพัฒนาต้นไม้มาทั้งหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเราได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บลูกไม้เนี่ยคือสมมุติว่าเป็น F1 เราได้ดึงจุดเด่นที่เราต้องการออกมาได้ละศาสตร์ของผมก็คือว่าผมต้องการเอาต้นไม้ข้อเด่น3ต้น4ต้นมารวมให้เป็น1ต้นและเอา1ต้นเนี่ยไปทำให้เป็นสุดยอดของต้นไม้ก็คือไม้ด่างพอเป็นไม้ด่างเนี่ยคือมันสุดยอดแล้วแต่ว่าเชฟของเราเนี่ยอยู่ในคอนเซปต์หมดเลยคือหมายความว่าก่อนที่เราจะทำใดๆกับไม้ตรงเมื่อกี้นี้ที่เป็นแม่พันธุ์เราก็ต้องเอามาปั้นทรงให้ได้ก่อนเอาแม่พันธุ์เนี่ยค่ะคัดข้อดีของแม่พันธุ์น่ะเอามาปั้นทรงชุดนี้ก็คือเป็นไม้ที่พี่อีทปั้นทรงแล้วอยู่ในคอนเซปต์เราแล้วอยู่ในคอนเซปต์แต่ว่ายังไม่ได้จบนะนี่เป็นแค่ขั้นตอนแรกแล้วเราต้องกลับมาขั้นตอนแรกใช้เวลานานแค่ไหนประมาณ2 ปีนะคะขั้นตอนแรกของพี่อีทนี่คือ2 ปีค่ะอันนี้คือขั้นตอนที่2ก็อีกประมาณ 2-3 ปีตัดปูด่างขายได้ต้องได้ตังค์อันนี้ไงประเด็นของคนที่จะเป็นนักบีดเดอร์ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาหรือต่อไปคุณจะได้อะไรกับมันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกเนี่ยชื่อเสียงก็ไม่ใช่แต่เป็นความสุขที่เราคิดในสิ่งที่แม่งเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นี่คือความรู้สึกของคนผสมไม้นะสมมุตินะว่าเราไปต่างประเทศกันเราไปเห็นไม้ต้นหนึ่งในตลาดว่าเป็นไม้ด่างแล้วเป็นหน้าตาคอนเซปต์แบบที่เราคิดเนี่ยเราบอกว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าถ้ามีคนมาบอกว่าไม้ต้นนี้เขาพัฒนามาแบบนี้ทำมาแบบนี้วางฐานไว้แบบนี้จนเป็นแบบเรามาเป็นไม้ต้นที่เราจะไปถามซื้อเขาเนี่ยเขาบอกเรา1,000,000เราก็ต้องซื้อแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้บอกได้แบบเราเพราะเขาไม่ได้คิดก่อนทำหนึ่งเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำกฎของประทีปเนี่ยคือมันเป็นข้อฐานสแตนดาร์ดเพื่อเวลาเราไปคุยกับขั้นตอนเพื่อเราไปคุยกันเราไม่ใช่มาผสมกันมั่วๆหรือไม่มีเหตุมีผลฉันเจออะไรสุกฉันก็จับรูปอะไรนี้ไม่ใช่เดินผ่านเลยคือเหตุและผลหมดที่จะทำออกมาแล้วจุดนั้นเรามีคำตอบให้เขาแล้วมีคำตอบให้คนเล่นคนก็จะรู้ว่าอ๋อฉันจะไปที่ไปของมันเป็นยังไงฉันจะไปพัฒนาต่อฉันจะเอาอะไรเสริมเติมแต่งอันนี้ความจินตนาการของแต่ละคนไม่ใช่เราแต่ฐานเขาเรียกว่าเบสิกต้องอยู่ในกฎของประทีปแต่แล้วตั้งเองกฎของประทีปอันนี้มาได้ด่างแล้วด้วยมาเนี่ยแล้วฝักมันพี่จะไปจับมันดิเดี๋ยวฝักมันก็ฝ่อติดแล้วนี่ติดแล้วติดหมดแล้วนี่กำลังจะพัฒนากลุ่มสเปกสบายสเปกสบายอันนี้ก็เป็นเน็กไทกลุ่มหนึ่งเป็นตัวนี้ตัวโคลัมเบียครับแต่จริงๆกลุ่มสเปกสบายเนี่ยผมก็พัฒนาไปแล้วนะนี่ก็จะเป็นไม้เม็ดเม็ดมันเม็ดสเปกสบายในพี่ผสมไว้อันนี้ผสมไปแล้วนี่เป็นกลุ่มของอีกต้นหนึ่งมาใส่อีกต้นหนึ่งเพื่อให้ปรับทรงอันนี้พี่ก็พัฒนาเชฟมาแล้วเนี่ยอันนี้ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเนี่ยจริงๆอันนี้เป็นให้ติ้งถ่ายว่าเป็นไอ้แบ็คเวลเวทกับฮอฟมันนี่อายไหมไม่ใช่ต้นนี้เป็นแบ็คเวลเวทกับแบ็คเวลเวทแน่นอนแต่ว่าก็ฉันเห็นตรงมันใช่ตัวนี้เป็นแบ็คเวลเวทกับฮอฟเป็นเนียโทษทีฉันลืมไปต้นนู้นที่เป็นแบ็คเวลเวทกับพาพิวไม่ใช่ไอ้กินแมมบ้ากับพาพิวเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเห็นแล้วนะคะว่าแบ็คเวลเวทก้านเขาจะยาวคือได้สีดำก็จริงเนาะแต่ว่าก้านเขาจะยาวแต่พอเวลาเราเอามาเข้าผสมแบ็คเวลเวทที่ก้านยาวมาผสมกับฮอฟมานีไอที่ก้านสั้นก็เลยได้สีดำที่มันมีเชฟก้านสั้นแล้วก็แข็งแรงใช่เนี่ยเป็นทรงนี้เป็นเชฟแล้วพี่ก็จะยังไม่ได้หยุดพัฒนาก็ยังจะพัฒนาต่อไปเวลาพัฒนาจะแนะนำนิดนึงเราพัฒนาสายพ่อกับสายแม่เป็น2 สายแยกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาหากันอย่าไปพัฒนาซ้อนกันเดี๋ยวมันจะพันกันเยอะในการแยกสายไม้พัฒนาเป็นลูกผสมของแบ็คเวลเวทแต่ว่าเป็นผสมกับพาพิวเห็นไหมแต่เชฟใบจะเป็นได้ก้านมาละได้ก้านของพาพิวหน้าของพาพิวแล้วเชฟใบเป็นพาพิวแล้วที่เราพัฒนาต่อเดี๋ยวเราเลี้ยงเราก็คอสหาคู่จับให้มันเป็นอยู่ในเซกชันเดียวกันอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนี่อันนี้ Forget the Eye ใช่กับคิสตาลินัมครับ Forget the Eye เนี่ยจริงๆแล้วมันมีข้อเสียไหมพี่เวลามันอย่างนี้ค่ะพอเวลาต้นไม้ที่แบบว่ามันมาจากทางอเมริกาใต้เนี่ยถ้าหากว่ามันยังไม่ได้ถูกคัดเลือกมาว่าเป็นสายพันธุ์ที่มันเหมาะกับทางประเทศไทยไหมเนี่ยมันจะมีปัญหาในความคือมันอยู่ที่อเมริกาใต้มันอยู่บ้านมันก็อยู่ได้แหละใช่แต่พอเวลามันมาอยู่บ้านเราเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือความร้อนของเราเนี่ยมันมากกว่าคือ Forget the Eye ถ้าแนะนำเลย
น่าจะพัฒนาแค่ตัวเขาเอง เพราะว่าด้วยความที่ว่าฟอกตี้ไอโดยสปีชีส์เนี่ยมันจะเป็นไม้ที่หูปิด ค่ะ แต่ไม้ทั่วไปของแอนโทเรียมที่เราเรียกกันแอนโทเรียมกัมมะหยี่เนี่ยจะเป็นหูเปิดหมด จะมีหู แต่พอเป็นเลือดของฟอกตี้ไออันดับหนึ่งก็คือบางทีก็เสียหายในใบก็ง่าย แล้วก็เชฟใบเนี่ยมันเกิดการเต็มมั่งไม่เต็มมั่ง อันเนี้ยในหลักการของคนผสมไม้นะคือเป็นผมตีว่าเป็นข้อด้อยของ DNA ไม้ต้นนี้ไม่ควรถูกพัฒนาต่อ เพราะว่าปัญหาของหูตัวเนี้ยมันก็จะติดเลือดไปเรื่อยแล้วเราจะไปแก้ใน DNA ที่ถูกซ้อนเกิน1ครั้งไปแล้วไม่ได้แล้วจะเป็นอะไรที่เราพัฒนาไปแล้ววันหนึ่งเราไปทำสุดยอดของไม้นะให้เป็นไม้ด่างไปแล้วเนี่ยเสือกหูเชฟใบแม่งเป็นอย่างเงี้ยเพราะงั้นพอเวลากว่าที่เราจะได้ไม้ที่มันมาจากทางอเมริกาใต้แล้วเราก็มาคัดลักษณะดีนู่นนี่นั่นอีกมันก็ต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเรามาปรับฐานเขาเรียกว่าทำให้มันเกิดวิวัฒนาการของมันเนี่ยมันก็ต้องมาเลือกอีกว่าอีต้นนี้มันสามารถพูดภาษาไทยได้ไหมใช่มันต้องมาคัดกันอีกนะคะมันเป็นเรื่องของโอ้โหถ้าถามจริงๆมันต้องเป็นเรื่องของละเอียดอ่อนเหมือนกันนะเป็นเรื่องของความเข้าใจของแต่ละคนด้วยแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการวิเคราะห์ว่าไม้ต้นนี้เราจะอยู่ในจินตนาการแล้วเปล่าแล้วมันอยู่ในคู่ผสมที่เราอยากให้มันเป็นหรือไม่แล้วค่อยๆทำการที่เราผสม1 ต่อ 1มันก็ไม่ผิดไม่มีใครผิดใครถูกแต่มันก็คือไฮบริดเหมือนกันถูกไหมแต่ไฮบริดเนี่ยเราไม่ได้จบแค่ไม้เดียวคือวิธีคิดของพี่อีทมันซับซ้อนเป็นขั้นเป็นตอนไงใช่เพราะว่าเวลาที่ผมจะคิดจะทำไม้ผสมแต่ละครั้งเนี่ยผมจะคิดว่าจะเอาต้นไม้ข้อดี4 ต้น4 ชนิดเนี่ยมารวมให้เป็นต้นเดียวพี่จะดึงข้อดีไม่ใช่การเป็นไฮบริดคือต้นไม้ทุกอย่างมันก็จะมียีนเด่นกับยีนด้อยในตัวของมันเพราะงั้นตัวไหนที่มันมียีนด้อยเราก็ต้องพยายามที่จะเอาออกแกะออกไปจนกว่าจะเหลือแต่ว่ายีนเด่นแต่บางทีไม้บางคนมันคืออะไรก็คือไม้บางต้นน่ะหน้าใบสวยเชฟใบสวยแต่เลี้ยงยากเลี้ยงยากเลี้ยงใบทิ้งง่ายเลี้ยงบ้านเราไม่ค่อยได้แต่สวยแต่มันก็มีวิธีแก้กฎตรงนี้นะเราก็พัฒนาเอาเป็นคู่ผสมมันให้ได้แต่เอายีนพัฒนาที่ไม้เป็นแข็งแรงเข้าไปไม้แข็งแรงใส่เข้ามาแต่เราถึงที่คือกฎของผมก็คือว่าพอถึงจุดเนี้ยเราเลยบอกว่าเป็น F1 ไม่ได้เพราะว่าเป็นการแก้ไม้ขั้นที่1คือไม้ที่เราจะรอมาเป็นแม่พันธุ์จะต้องแก้สมการทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วพอมันผสมหากันอันดับแรกพวกเราฟังเข้าใจไหมคะแก้สมการคือมันแก้ปัญหายีนด้อยของไม้ที่ยังมาเป็นลูกคู่ผสมเรามันคืออย่างนี้กนิกาติ้ง มันก็คือว่าถ้าเราบอกว่าเป็น F1 แล้วเรามาส่งแล้วเราแก้ปัญหา DNA ด้อยมันไม่ได้มันก็เกิดติด DNA ด้อยไปกับคู่ผสมเราต่อไปถูกไหมนั่นคือปัญหาของปลายทางที่เราแก้ไม่ได้มันก็คือเป็นเหตุผลที่พี่ต้องพัฒนาไอ้ตัวพ่อแม่พันธุ์ให้มันเหลือแต่ยีนดีเด่นเอาไว้ก่อนแล้วมาคอหากันเลยนับ F1 แล้วค่อยคือพี่อีทพูดกับติ้งว่าเราต้องทำให้ผ้าใบผืนเนี้ยคลีนสะอาดเป็นสีขาวก่อนเพื่อที่จะพร้อมในการที่เราจะลงสีระบายสีวาดรูปลงไปนะคะว่าเราอยากได้ภาพแบบนี้สีแบบนั้นหนักเท่าไหร่อันนี้อยู่ที่จินตนาการคนเลยมันไม่มีใครบอกได้ว่าคุณอยากเป็นอะไรได้อะไรมันเป็นเบสิกใช้คำว่าเบสิกมันเป็นเบสิกถามว่ามันมีสอนในห้องเรียนกูบอกกูไม่เคยถามใครแล้วกูก็ต้องคิดเองแล้วก็เจ๊งไปเท่าไหร่ชีวิตเล่นต้นไม้เนี่ยซื้อมาโยนอย่าไปจำนะทำพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกว่าพวกเราตอแหลกูบอกว่าเขาบอกว่าเบนซ์คันหนึ่งเหรอร้อยไปนะกับคนเล่นต้นไม้เนี่ยที่เสียอย่ามาบอกว่าคือพวกเรามันคือซื้อเพราะว่าหนึ่งเราเห็นแล้วเรารักเราชอบแล้วเราก็ซื้อแล้วเราก็สะสมแต่ทีนี้อย่างของติ้งเนี่ยคือจะเป็นแนวสะสมอย่างเดียวแต่พี่อีทเนี่ยเขาเอามาพัฒนาด้วยนะคะเอามาพัฒนาคือทุกอย่างบางอย่างก็ซื้อมาไม่ใช่ว่าพัฒนาได้ทุกต้นนะกี่เปอร์เซ็นต์พี่อีทไอสิ่งที่เราเอามาพัฒนาได้สมมติว่าซื้อมา10 ต้น10อย่างเหลือกี่อันถ้าได้50%ก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็แปลว่าค่าใช้จ่ายคูณ2ก็ซื้อ1 ล้านโยนทิ้งน้ำไป600,000คิดง่ายๆแล้วกันแล้วถ้ากรณีที่ว่าซื้อมา1 ล้านเสือกเลี้ยงไม่รอดก่อนนะทิ้งไป1 ล้านก่อนนะโอ้อันนั้นยังไม่ยอมถ้าพี่อีทนะอย่างนั้นยังต้องโดนพวกไม้ดิบเยอะนะไอ้พวกซื้อแล้วทิ้งน้ำเนี่ยแล้วกูยังไม่ยอมไงกูคิดว่ากูเลี้ยงไม่ได้ไงเป็นความผิดพลาดของตัวเองไปซื้อแม่อีกต้องซ่อมซ่อมโดนไหมชีวิตจริงโดนไหมไม่เหลือหน้าอย่างนี้
ชีวิตจริงโดนทุกคนนะครับ ขอทิชชู่หน่อยน้ำตาไหล อันนี้มาอันนี้คือเป็นเรื่องของพัฒนาอีกต้นหนึ่งอันเนี้ยก็คือว่าอยู่ในคอนเซปต์ที่ค่อนข้างดีแล้วแต่ยังไม่คอมพลีทนะมันเป็นลูกแบ็คเวลเวทที่ใบกลมเข้ากับฮอปบันนีไอเลยแต่มันเป็นไม้ใบกลมจริงแต่ยังมีข้อเสียของคือว่าไม้ต้นเนี้ยใบมันยังไม่ตึงกลับมายังไม่ผึ่งอยู่ในเชฟของมันที่สมควรจะเป็นแต่เรื่องก้านเรื่องหน้าใบเรื่องอะไรเนี่ยก็เอาไปพัฒนาต่อไปอันนี้พอเป็นไม้แบบนี้เราจะไม่เอาไปคอสเข้ากับชุดพวกนั้นเลยนะเพราะว่าเรามีข้อเสียอยู่แล้วแก้ไงอ่ะเราก็ต้องไปหาไม้ที่ใบตึงที่เราพัฒนาจนไม้ใบตึงปรับเป็นลูกไม้เขาตึงกลับมาอย่างนี้ก่อนแล้วพอเป็นไม้เชฟใบนี้แต่หน้าใบตึงถึงจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นนับเป็นF1ได้นะอันนี้ยังถือแค่อยู่ในกลุ่มปรับพื้นฐานนะโหฉันคุยกับพี่แล้วฉันแม่งสอบตกเยอะเลยอ่ะก็คือจริงๆอ่ะก็อย่างที่เคยคุยกันนะว่าเราไปเจอกันเราเป็นเพื่อนกันเราจะไม่คุยเรื่องว่าใครเก่งใครไม่เก่งใครอะไรเรื่องเราไม่เคยคุยกันเราคุยแต่ว่าพอเรามาเป็นเรื่องวิชาการเนี่ยแต่ละคนเราก็เข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะเป็นใช่ไหมพอเรามาคุยรายละเอียดเนี่ยซึ่งรายละเอียดมันเยอะมันเยอะครับมันเยอะต่างมีข้อดีข้อเด่นในของตัวเองอะนะเพียงแค่แบบว่าไม่เคยมาคุยกันในลักษณะของสาระปกติเราจะไม่ค่อยมีสาระไร้สาระซะมากนะแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าติ้งบอกว่าพี่หนูอยากติ้งอยากมาทำคลิปเพื่อให้น้องๆหรือท่านผู้ชมหรือคนทั่วไปได้เห็นในสิ่งที่เรามีคนไทยที่ทำไปแล้วใช่เริ่มต้นไปแล้วแต่จะเริ่มต้นยังไงอยากให้พี่อีทเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราหลายๆคนที่แบบว่ากำลังเริ่มคิดในมุมของการไม่ว่าจะเป็นการปลูกเลี้ยงการสะสมหรือแม้กระทั่งสุดท้ายท็อปสุดด้านบนสุดของวงกลุ่มต้นไม้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นบิดเดอร์ก็คือเป็นคนสร้างละใช่พี่ก็คือคนสร้างคนหนึ่งในการสร้างเนี่ยเราไม่ได้สร้างเพื่อตัวเราวันนี้เราสร้างเพื่อเป็นเบสิกของวันหน้าการเล่นต้นไม้ถ้าเราย้อนนะเราพูดในส่วนตัวของเรานะว่าเราเล่นต้นไม้คน 3-40 ปีที่แล้วที่เป็นนักสะสมมีคนเริ่มในสิ่งเหล่านี้อยู่พูดได้เต็มปากเราสามารถที่ไปคุยกับฝรั่งได้เลยว่าทฤษฎีคุณคือนั้นทฤษฎีเราคือตรงนี้เราก็มีหน่วยของเราแต่ละหน่วยที่เป็นตัวกฎเกณฑ์ของเรามีสไตล์เป็นของเราในสิ่งที่มันเหมาะกับเราใช่แต่ตอนนั้นก็อย่างที่บอกมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้สตางค์มันเป็นอะไรที่มันเป็นคนต้องรักจริงๆชอบจริงๆสิ่งที่พี่อีทได้พัฒนาไล่มาเรื่อยๆนะคะพี่อีททำอะไรไว้ตรงนี้พี่อีทแอบซ่อนอะไรไว้ค่ะเราเก็บเอาไว้ให้ดู EP หน้าค่ะใครสนใจใครอยากรู้ก็ตามพี่ติ้งมาใน EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ